สดีค่ะวันนี้พามาดูสวนหลังจากตัดหญ้าไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าไอ้ตรงที่เราตัดไปมันขึ้นมายาวขนาดไหนและดอกฟันสิงโตขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะแฮ่พามาดูต้นนี่ค่ะเริ่มงามแล้วฝนตกใส่มันผักหอมเนาะต้นหอมผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งเริ่มต้นใหญ่ละเห็นไหมคะเริ่มงามแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นกระเทียมกระเทียมโรมาเนียไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะยังต้นเล็กๆอยู่เลยอันนี้เป็นกระเทียมไทยก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ไอ้ต้นเขียวๆเล็กๆนี่เป็นต้นดอกแคร์ค่ะเพิ่งออกใบดอกแคร์ป่าอันนี้กินได้เนาะต้นใหญ่ยังไม่ออกใบเลยเพราะว่าที่นี่มันยังหนาวอยู่มันไม่เหมือนในเมืองเท่าไหร่ค่ะอากาศไม่ค่อยเหมือนกันงามเห็นไหมคะอาทิตย์ก่อนนู่นที่เราตัดหญ้ากันดอกฟันสิงโตขึ้นมาใหม่และบานและมันขึ้นเร็วมากเลยเห็นไหมคะสวนของเพื่อนบ้านจนดอกมันขาวหมดแล้วแต่ข้างล่างเขายังมีอยู่นี่ของเราอาทิตย์ก่อนตัดไปหมดเลยนะคะข้างหน้านะคะสีเหลืองๆนะคะวันนี้ขึ้นมา2-3 วันก่อนขึ้นมาเต็มเลยเดี๋ยวซูมให้ดูเนาะนู่นค่ะเราจะพาเดินไปดูใกล้ๆนะคะอันนี้เป็นต้นผลไม้เอารู้สึกว่าจะเป็นต้นพีชเอามาปลูกตายค่ะเกิดยากมากเลยต้นเชอร์รี่ยังไม่ได้เอาบ้านมันออกเลยเก็บไว้อยู่อันนี้ต้นแอปริคอตค่ะแอปริคอตเหมือนจะตายแต่ฟื้นขึ้นมาวันนี้อากาศมีแดดแต่ว่าเย็นค่ะลมพัดแรงมากเลยนี่เห็นไหมคะต้นดอกแคป่ายังไม่มีใบเลยน้องในเมืองบอกว่าได้กินแล้วแต่ที่นี่ยังไม่นั่นเลยนี่ต้นเล็กมันค่ะยังก็อีกต้นหนึ่งเล็กๆนะต้นของดอกแคป่าค่ะมันเม็ดมันปลิวไปมันก็เกิดขึ้นต้นอันนี้เกิดขึ้นแล้วตายยากมากเลยค่ะต่อให้ตัดตอทิ้งแล้วก็ขึ้นมาใหม่ตัดตอทิ้งแล้วขึ้นมาใหม่เวลามันอยู่บริเวณรอบๆต้นมันจะขึ้นเป็นดงเลยนะคะดอกแคป่าแต่อร่อยเนาะเอาไปแกงส้มลวกน้ำจิ้มไอ้ลวกกินกับจิ้มแจ่วเราไม่ตัดมันเพราะว่าเราอยากปล่อยให้มันเป็นดงเพราะว่าเวลามันขึ้นเป็นดงคลุมหญ้าค่ะมันหญ้ามันไม่เกิดอันนี้ก็ใช่ดอกแคป่านี่ยังไม่ออกใบเลยค่ะนี่เริ่มออกมานิดนึงนี่ประมาณนี้เนี่ยค่ะแค่นี้แหละใบที่มันออกมาอันนี้เป็นต้นเชอร์รี่ของเราเหมือนกันมันเกิดเองนะคะแล้วก็ปล่อยมันไว้นี่อันนี้ก็เชอร์รี่เหมือนกันนะคะต้นใหญ่มันต้นเชอร์รี่ใหญ่
รากมันมีรากมีเม็ดเนี้ยค่ะปลิวไปรอบๆบริเวณมันก็เกิดตามรากตามเม็ดมันอะไรเงี้ยค่ะอะไรที่เราไม่ได้ปลูกเองมันก็เกิดง่ายเนาะแต่เวลาเราเอามาปลูกมันเกิดยากมากเลยเนี่ยค่ะเชอรี่ดอกเต็มต้นเลยแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีลูกใช่ไหมปีนี้เพราะว่าช่วงที่มันเป็นดอกบานเต็มที่พึ่งไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่อากาศมันหนาวช่วงนั้นนี่ค่ะเป็นต้นประจำของเราตอนนี้เป็นเชอรี่ลูกเล็กนะคะเชอรี่ป่าลูกเท่านิ้วก้อยเราเนี่ยค่ะแต่ว่ามันจะหวานเขาเอาไปทำเหล้ากันค่ะทำเหล้าทำไวน์กันนี่เป็นลูกเป็นต้นประจำที่เราเก็บทุกปีเลยเราก็ใช้ไม้พาดแล้วก็ขึ้นไปเก็บเห็นดอกพลุนไหมคะดอกพลุนยังไม่หมดฤดูเลยวันนี้นี่ที่อื่นจนเขาบานจนเขาดอกร่วงหล่นหมดแล้วเป็นแบบนี้แล้วจะมีทั้งต้นที่บานเร็วบานช้าสลับกันไปอันนี้ยังไม่นั่นเลยยังไม่นั่นดอกมันยังไม่โรยเลยแต่ว่าอันนี้โรยไปแล้วนี่ต้นติดกันเลยนะนี่อันนี้ก็เกิดเองหมดเลยนะคะต้นพลุนเกิดเองง่ายมากเลยแต่ถ้าปลูกก็ยากเหมือนกันอันนี้เป็นพลุนขนาดกลางค่ะใช้คล้ายทำเหล้าหรือว่าเอาไปทำพลุนอบแห้งนี่รั้วของเราจะมีแต่ต้นพลุนหมดเลยค่ะเพราะว่าเราปล่อยเกิดเองแล้วก็ตัดแต่งมันเห็นดอกฟันสิงโตไหมคะเต็มเลยมันเป็นวัชพืชที่น่าประทับใจมากเลยเนาะข้าก็ไม่ตายแต่คนชอบกินก็คงจะดีเนาะเห็นไหมคะดอกมันสวยงามเนาะสวยงามมากเลยดูสิคะเหมือนดอกดอกดาวเรืองบ้านเราเลยเนาะเต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะทุ่งในฝันเนาะทุ่งหญ้าในฝันมีแต่ดอกไม้เต็มหมดเลยแต่พันธุ์ตรงที่เราเห็นนี่มันจะเป็นพันธุ์แบบประมาณว่าใบมันก็จะเป็นสามแฉกเหมือนที่เขาพูดนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเด็ดให้ดูเนี่ยค่ะเป็นใบแบบนี้เห็นไหมคะนี่ข้างหลังไม่มีขนนะคะเป็นใบแบบนี้แล้วก็ไม่มีขนรู้สึกจะแดดโอเคเอาภาพสวยๆมาฝากแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ